มหาจุฬางามสง่าสดชื่นกลางทะเลแห่งคลื่นลมธรรมนิพนธ์ของพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโตร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายในงานพระราชทานเพลิงศพเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนมหาเถระอดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกษประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชวันที่ 9 มีนาคม 2557 มหาจุฬางามสง่าสดชื่นกลางทะเลแห่งคลื่นลมเวลาขณะที่เขียนเรื่องนี้อยู่ในปีพุทธศักราช 2556 จะหวนหลังไปเล่าเรื่องราวเหตุการณ์เก่าๆเกี่ยวกับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาโดยกลับไปตั้งหลักที่50 ปีก่อนโน้นคือพ.ศ. 2506และมองย้อนจากปี 2506 นั้นถอยลงไปและตามดูต่อตั้งแต่ปี 2507 ถัดขึ้นมาสายลมเย็นสดชื่นในช่วงเวลานั้นมีเหตุการณ์หนึ่งที่มหาจุฬาซึ่งเด่นอยู่ในความจำของผู้เล่ายังนึกเห็นภาพลางๆวันนั้นสมเด็จพระสังฆราชยาโนทยมหาเถระวัดสะเกษเสด็จมาทรงเป็นประธานในงานวันอนุสรณ์มหาจุฬาวันที่ 18 กรกฎาคมเหตุการณ์ที่ว่าเด่นอยู่ในความจำคือเมื่อพระเถระผู้เป็นหัวหน้าทางด้านมหาจุฬาซึ่งก็คงจะเป็นองค์รักษาการอธิการบดีอ่านถวายรายงานกิจการจบแล้วสมเด็จพระสังฆราชก็มีพระดำรัสตอบหรือทรงกล่าวโอวาทโดยทรงอ่านตามข้อความบนแผ่นพิมพ์ดีดที่ทางมหาจุฬาจัดเตรียมถวายไว้สมเด็จพระสังฆราชทรงอ่านว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์โทรศัพท์โทร49ถึงตรงนี้คือสมัยนั้นโทรศัพท์ใช้เลขเพียง5 ตัวถึงตรงนี้ก็ทรงหยุดแล้วก็ทรงพระสรวนชอบพระทัยเสร็จแล้วจึงทรงเริ่มอ่านใหม่ตามข้อความที่พิมพ์ถวายหมายเหตุในปี 2506 นี้ได้โทรศัพท์เพิ่มอีกหมายเลขคือ29265เอาไว้ที่แผนกธรรมวิจัยแล้วต่อมาอีกหลายปีน่าจะปลายมิถุนา09ซึ่งก็ยังไม่ยืนยันต้องมีเวลาค้นให้แน่ก็ได้2 เครื่องแบ่งไปที่บาลีมัธยมเครื่องหนึ่งจึงมีการเปลี่ยนให้ใช้โทรศัพท์เลข7 ตัวเป็น2214859โดยในสมัยแรกไม่ต้องใส่02นำหน้าเมื่อสมเด็จพระสังฆราชอ่านตรงนี้พระโยมก็พลอยหัวเราะกันเบาๆและมองกันด้วยความรู้สึกรื่นรมชมชื่นใจมีเสียงผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพูดเชิงกระซิบเสริมบรรยากาศว่าทรงอ่านละเอียดหรือว่าทรงอ่านครบทั้งหมดหรืออะไรทำนองนั้นจำไม่แม่นแล้วคือทรงอ่านทั้งหมดตั้งแต่หัวกระดาษตรามหาจุฬาซึ่งบอกสถานที่ตั้งตลอดจนหมายเลขโทรศัพท์คนที่อยู่ในงานพิธีวันนั้นโดยเฉพาะญาติโยมทั้งหลายมาด้วยจิตใจของผู้ร่วมงานบุญกุศลที่วัดไม่ได้มุ่งจับจ้องอะไรเป็นเรื่องเป็นการงานไม่ค่อยได้เอาใจใส่กับคำรายงานกิจการและแม้แต่ข้อความที่เป็นพระโอวาทหรือพระดำรัสตอบแต่ใจอยู่กับบรรยากาศของงานมุ่งไปที่เหตุการณ์ความเคลื่อนไหวเป็นไปซึ่งได้ผ่านได้เห็นและสำหรับวันนี้จุดสำคัญอันเป็นศูนย์กลางของเหตุการณ์ที่ปกแผ่ให้บรรยากาศก็คือองค์สมเด็จพระสังฆราชที่เสด็จมาทรงเป็นประธานของงานที่จริงสำหรับงานอย่างนี้รายงานกิจการเป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งแต่เป็นเรื่องสำคัญในฝ่ายเจ้าของงานคืองานประจำปีนี้
เป็นจุดกำหนดที่เรียกร้องหรือบังคับให้ได้รวบรวมสถิติทำประมวลสรุปความเจริญก้าวหน้าและความเป็นไปอันพึงสังเกตในปี11ไว้เป็นหลักฐานและเป็นแหล่งข้อมูลอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในระยะยาวถ้าไม่มีงานที่เป็นจุดกำหนดอย่างนี้ก็อาจจะหรือมักจะเพลินลืมหรือหลงปล่อยเลื่อยเฉอยไปเมื่อถึงวาระเช่นนี้คนที่มางานบางคนอาจจะอยากรู้บางคนก็เจาะฟังบางจุดบางด้านบางคนก็ใฝ่ศึกษาตั้งใจอยากรู้แต่รวมแล้วก็ไม่ต้องไปหวังว่าคนที่มาในงานจะใส่ใจสนใจอะไรมากมายข้อสำคัญอยู่ที่ว่าเจ้าของกิจการควรถือเป็นโอกาสดีที่จะทำสถิติและประมวลสรุปกิจการของตนไว้ให้เป็นหลักฐานอย่างดีที่สุดเหตุการณ์ที่เด่นขึ้นมาเป็นบรรยากาศอันแผ่คลุมและให้ความหมายแก่งานอนุสรณ์มหาจุฬาวันนั้นก็คือการเสด็จมาของสมเด็จพระสังฆราชนั่นเองสมเด็จพระสังฆราชญาโนทยมหาเถระวัดสะเกษเวลานั้นมีพระชนมายุย่าง90 พรรษาทรงพระชรามากแล้วการที่ทรงอ่านข้อความบนหัวกระดาษพร้อมทั้งหมายเลขโทรศัพท์แล้วทรงนึกได้และทรงหยุดพร้อมทั้งทรงพระสรวนชอบพระทัยอย่างนั้นเห็นได้ว่านอกจากไม่มีใครถือแล้วกลับทำให้เกิดบรรยากาศชื่นบานหันษาข้อสำคัญการที่จะเกิดความรู้สึกรื่นรมชมชื่นใจอย่างนั้นก็เนื่องมาจากพระคุณลักษณะส่วนพระองค์คือพระอาการที่ทรงยิ้มแย้มแจ่มใสฉายพระเมตตาเด่นชัดออกมาอย่างที่พูดตามภาษาชาวบ้านว่าให้ความรู้สึกเป็นกันเองสบายผ่อนคลายชื่นอกชื่นใจทำให้งานวันอนุสรณ์มหาจุฬาปีนั้นเด่นอยู่ในความจำของผู้เล่าดังได้กล่าวข้างต้นวังเวงเมื่อพายุผ่านแต่ไม่เท่านั้นลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งบรรยากาศแห่งการเสด็จมาของสมเด็จพระสังฆราชญาโนทยมหาเถระวัดสะเกษครั้งนั้นเป็นเหมือนสายลมฉ่ำชื่นซึ่งพัดผ่านเข้ามาในคราวที่มหาจุฬาอยู่ในสภาพแห้งโหยว้าเหวแทบจะวังเวงคราวถูกลมพายุร้ายโหมกระหน่ำเป็นเหมือนอาคารที่เสาหลักโยเยกระเบื้องมุงหลุดหายหลังคาโหว่หน้าหวั่นเกรงคนภายในหน้าหวั่นเกรงแก่คนภายในที่อยู่อาศัยว่าตัวเรือนจะยับแยบยุบลงไปหรือไม่พายุร้ายอันโหมกระหน่ำมหาจุฬาที่ว่านั้นผู้สั้นๆคือพระภิกษุที่ดำรงตำแหน่งสั่งการเลขาธิการมหาจุฬาซึ่งเป็นผู้บริหารหลักของมหาวิทยาลัยถูกรัฐบาลคณะปฏิวัติกล่าวหาในคดีคอมมิวนิสต์และถูกจับไปดำเนินการให้ลาสิกขาและคุมขังไว้ที่สันติบาลเมื่อเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2503คดีความดำเนินคืบหน้าไปแล้วต่อมาไม่ช้าระหว่างที่พระพิมลธรรมสภานายกเข้ามาใกล้ชิดกิจการภายในโดยคงหวังให้เกิดความอบอุ่นขึ้นขณะที่ผู้บริหารซึ่งได้รับแต่งตั้งใหม่กำลังนำพางานให้เข้าที่เข้าทางในเดือนพฤศจิกายน 2503 นั่นเองอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุก็ถูกถอดสมณศักดิ์ฐานขัดพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชพ้นจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุและจากความเป็นสภานายกมหาจุฬาพอถึงพ.ศ. 2505ด้วยข้อกล่าวหาในคดีคอมมิวนิสต์ทำนองเดียวกับสั่งการเลขาธิการวงเล็บข้อหาที่แจ้งคราวนี้ว่ามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์และกระทำผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรอดีตพระพิมลธรรมก็ถูกจับไปดำเนินการให้สละเพศและคุมขังไว้ที่สันติบาลนี่คือสภาพของมหาจุฬาเวลานั้นซึ่งหากจะเทียบกับบ้านที่
หลังคาโหว่เสาโยเยก็คงไม่ผิดว่าถึงการเสด็จมาของสมเด็จพระสังฆราชยาโนทยมหาเถระวัดสะเกษข้างต้นแม้จะเด่นอยู่ในความจำของผู้เล่านี้แต่เป็นความจำแบบภาพติดใจโดยไม่ได้จำตัวเลขพศกำกับไว้ด้วยก็เลยบอกพศไม่ได้เด็ดขาดแต่แน่นอนว่าอยู่ในช่วงเวลาใกล้ๆนี้และคงไม่ใช่ปีอื่นจากพุทธศักราช 2506 คือ 1 ปีหลังจากองค์สภานายกถูกจับไปที่ว่าเป็นพศ 2506 ก็เพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชยาโนทยมหาเถระทรงได้รับการสถาปนาเนื่องในพระราชพิธีฉัตรมงคลปีนั้นคือวันที่ 4 พฤษภาคม 2506 แล้วต่อจากนั้นอีก 2 ปีก็สิ้นพระชนม์ในพศ 2508 ถ้าจะว่าเสด็จมาในปี 2507 ก็คงไม่ใช่เพราะมีบันทึกว่าในวันอนุสรณ์มหาจุฬาปี 2507 สมเด็จพระสังฆราชเสด็จมาในภาคเช้าเสวยภัตตาหารเพลแล้วก็เสด็จกลับมิได้ประทับอยู่ในพิธีส่วนในภาคบ่ายสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุพนซึ่งพระโยมนิยมถวายนามว่าสมเด็จป๋าได้มาเป็นประธานในพิธีแทนส่วนในปี 2508 มีบันทึกว่าเสด็จมาทรงเป็นประธานในงานวันแจกประกาศนียบัตรของแผนกโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ในวันที่ 3 มกราคม 2508 แล้วหลังจากนั้นไม่นานได้สิ้นพระชนม์ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2508 รวมแล้วไม่ว่าจะเสด็จมาคราวไหนก็อยู่ในช่วงเวลา2 ปีเศษแห่งพระชนมชีพของพระองค์อันตรงกับเวลาที่มหาจุฬากำลังพยายามฟื้นตัวจากภาวะถูกกระทบกระแทกที่กล่าวมานั้นในที่นี้ขอถือเป็นยุติไว้ก่อนว่าสมเด็จพระสังฆราชยาโนทยมหาเถระวัดสะเกษเสด็จมาในงานวันอนุสรณ์มหาจุฬา18 กรกฎาคม 2506 หลังจากทรงได้รับการสถาปนา2 เดือน 14 วันและการที่เสด็จมาอย่างนับได้ว่าทุกวาระแห่งงานสำคัญของมหาจุฬาดังนี้ก็แสดงว่าทรงมีพระเมตตาเอาพระทัยใส่ให้ความสำคัญแก่มหาจุฬาและเป็นพลังช่วยพยุงหนุนมหาจุฬาเป็นอย่างมากในยามยากอย่างนี้การที่สมเด็จพระสังฆราชยาโนทยมหาเถระเสด็จมามหาจุฬานั้นคงมิใช่เป็นแค่สายลมเย็นแต่เป็นเครื่องยั้งยันไว้ให้มหาจุฬาคงมั่นอยู่ได้ให้มหาจุฬาคงมั่นอยู่ในที่ได้ไม่ส่วนเสียหลักไปกำลังยังมีที่จะส่งต่อก้าวกันไปในการเสด็จมาของสมเด็จพระสังฆราชยาโนทยมหาเถระวัดสะเกษนั้นมีพระเถระแห่งวัดสะเกษตามเสด็จประจำพระองค์และพระเถระนั้นก็เป็นครูอาจารย์เป็นผู้บริหารอยู่ในมหาจุฬานี้ด้วยเข้าใจได้อย่างคงไม่ผิดแน่ว่าการที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์นั้นเสด็จมาสม่ำเสมอที่มหาจุฬาเป็นไปด้วยพระเมตตาต่อมหาจุฬาโดยเนื่องกับพระเมตตาต่อพระเถระสัตถิวิหาริกผู้ตามเสด็จนั้นเสริมและหนุนอีกชั้นหนึ่งพระเถระวัดสะเกษรูปนั้นคือพระราชวิสุทธเมธีเกี่ยวอุปเสโนปรริยนธรรม 9ซึ่งได้เป็นรองอธิการบดีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอยู่ก่อนและในพ.ศ. 2507 นั่นเองหลังจากสละตำแหน่งรองอธิการบดีในช่วงต้นปีแล้วไม่นานนักท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอันเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญซึ่งเป็นการปรับตัวของมหาจุฬาในการจัดระบบและวางรูปงานให้รับได้ทันกับสถานการณ์ในเวลาช่วงใหม่ที่จะสืบต่อจากกาลนั้นต่อไปพอจะถึงสิ้นปี 2507
ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พระราชวิสุทธเมธี พระราชวิสุทธิเมธีได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพคุณาภรณ์แล้วในปีพ.ศ. 2508 พระเทพคุณาภรณ์เขียวอุปเสโนซึ่งเป็นเลขาธิการมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้เป็นเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ในปีนั้นย้อนหลังไปพระราชวิสุทธิเมธีครั้งเป็นพระมหาเกี่ยวอุปเสโนเมื่อสอบได้ประเรียนธรรม9 ประโยคในพ.ศ. 2497 แล้วไม่นานก็ได้มาเป็นอาจารย์สอนภาษาบาลีที่มหาจุฬาครั้นถึงครึ่งหลังของปีพ.ศ. 2500 มหาจุฬาดำเนินการสอนตามโครงการใหม่มีการจัดหลักสูตรใหม่โดยแบ่งแผนกวิชาออกเป็น3 แผนกคือ 1. แผนกวิชาบาลีธรรมมีพระมหาเกี่ยวอุปเสโนเป็นหัวหน้าแผนก 2. แผนกวิชาทั่วไปมีอาจารย์ประหยัดไพฑีกุลเป็นหัวหน้าแผนก 3. แผนกวิชาภูมิวิทยามีอาจารย์ผาดแก้วศรีปราดเป็นหัวหน้าแผนกพระมหาเกี่ยวอุปเสโนได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานหัวหน้าแผนกทั้งนี้มีความปรากฏในวารสารฉบับที่ 1 ระเบียบการต่างๆพุทธศักราช 2500 ถึง 2501 ว่าพระมหาเกี่ยวอุปเสโนเป็นหัวหน้าแผนกวิชาบาลีธรรมและเป็น Chairman of Faculty ท่านได้ดำรงตำแหน่งต่างๆในมหาจุฬารวมทั้งได้เป็นหัวหน้าแผนกธรรมวิจัยเมื่อพ.ศ. 2502 ซึ่งเป็นส่วนงานเผยแผ่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับประชาชนในวงกว้างท่านได้เจริญในสมณศักดิ์เริ่มด้วยเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระเมธีสุทธิพงศ์ในพ.ศ. 2501 แล้วต่อมาพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวิสุทธิเมธีในพ.ศ. 2505 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพคุณาภรณ์ในพ.ศ. 2507 เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมคุณาภรณ์ในพ.ศ. 2514 แล้วเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญญบัตรที่พระพรหมคุณาภรณ์ในพ.ศ. 2516 จนสุดท้ายเป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ในพ.ศ. 2533 พระเถรวัสสเกตอีกรูปหนึ่งซึ่งก็เป็นสัตว์ที่วิหาริกของสมเด็จพระสังฆราชญาโนทยมหาเถระและผู้เล่าเข้าใจว่าได้ตามเสด็จประจำพระองค์เช่นเดียวกันคือพระกวีวรยานวงเล็บจำนงชุตินทโรปรริญญาธรรม 9 M.A. ซึ่งสอบได้ปรริญญาธรรม 9 ประโยคในพ.ศ. 2496 และได้สำเร็จการศึกษาเป็น1 ใน 6 รูปของพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นแรกของมหาจุฬาในพุทธศักราช 2497 พระกวีวรยานครั้งเป็นพระมหาจำนงชุตินทโรและยังเป็นนิสิตรุ่นแรกอยู่นั้นได้ใช้ความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์อย่างสำคัญโดยได้ริเริ่มงานวันอนุสรณ์มหาจุฬาขึ้นด้วยการชักชวนนิสิตจัดงานวันอนุสรณ์มหาจุฬาครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2495 เพื่อรำลึกถึงการเปิดการศึกษาครั้งแรกของมหาจุฬาและเป็นการแสดงออกซึ่งกตัญญูกตเวทิตาธรรมของต่อรัชกาลที่ 5 พระองค์ผู้ทรงสถาปนามหาจุฬาและพระพิมลธรรมช้อยฐานัทัตตเถระองค์ปฐมสภานายกโดยพระมหาจำนงชุตินทโรได้รับเลือกเป็นประธานคณะกรรมการจัดงานวันอนุสรณ์มหาจุฬาปีต่อมา 2496 พระมหาจำนงชุตินทโรได้รับเลือกให้เป็น
ประธานคณะกรรมการนิสิตคนแรกแล้วจากนั้นก็ได้ถือเป็นประเพณีให้การจัดงานวันอนุสรณ์มหาจุฬาเป็นภาระของกรรมการนิสิตวงเล็บวันอนุสรณ์มหาจุฬานี้ได้ทราบว่าปัจจุบันเรียกเป็นวันบูรพาจารย์พอจบการศึกษาได้ปีเดียวถึงพ.ศ. 2498 พระมหาจำนงชุตินทโรก็ได้เป็นสั่งการเลขาธิการมหาจุฬาในช่วงเวลาที่พระทักษิณวรนายกต่อมาคือพระธรรมวรนายกเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งอธิการบดีคันถึงพ.ศ. 2500ทั้งยังมีพรรษาอีก8ก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระกวีวรยานขณะที่เป็นผู้รักษาการในตำแหน่งเลขาธิการมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยขั้นถึงปี 2502 พระกวีวรยานได้ไปศึกษาในขั้นปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเยลในสหรัฐอเมริกาจบ MA สาขาปรัชญาและเอเชียคเนย์ศึกษาแล้วกลับมาเมืองไทยในพ.ศ. 2504 อันเป็นระยะเวลาที่มหาจุฬากำลังฝ่ามรสุมเพิ่งผ่านจุดที่อาจจะถือว่าเป็นวิกฤตกำลังพยายามปรับสภาพและตั้งตัวให้ก้าวต่อไปได้พระกวีวรยานนอกจากเป็นอาจารย์บรรยายแล้วก็กลับเข้ามาช่วยงานบริหารมหาจุฬาต่ออีกดังได้เล่าแล้วว่าในพ.ศ. 2503 สั่งการเลขาธิการซึ่งเป็นหัวหน้าในทางปฏิบัติของงานบริหารมหาจุฬาได้แก่พระมหามนัสจิตตัทโมดำรงตำแหน่งต่อจากพระกวีวรยานที่ไปดูการพระศาสนาในต่างประเทศแล้วไปศึกษาต่อสหรัฐอเมริกาก็ได้ถูกกล่าวหาในคดีคอมมิวนิสต์และถูกนำไปคุมขังณกองบัญชาการตำรวจสันติบาลพระมหามนัสจิตตัทโมเป็นประเรียนธรรม6 ประโยควรรคมหาธาตุเรียนมหาจุฬายังไม่ทันจบพอสอนได้ชั้นพุทธศาสตร์ปีที่2ในปี 2495 แล้วปีต่อมาองค์สภานายกคือพระพิมลธรรมอาสโพได้พาไปฝากเข้าศึกษาต่อที่สถาบันบาลีนวนารันทามหาวิหารมหาวิทยาลัยพิหารรัฐพิหารในประเทศอินเดียหลังจบปริญญาโทเป็น MA กลับมาเมืองไทยได้ถูกสั่งดำเนินคดีในข้อหาที่ว่านั้นเช่นเดียวกับภิกษุอื่นอีก3 รูปที่ศึกษาจบจากนวนารันทาที่เดียวกันคือพร้อมกับพระมหานครตามด้วยพระมหาสังเวียนส่วนพระมหาโอภาสหนีไปอยู่ในประเทศจีนหลังเหตุการณ์นั้นพระมหาสนั่นกัมมโลซึ่งศึกษาจบเป็นพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นแรกรูปหนึ่งแล้วไปศึกษาต่อในประเทศอินเดียจบปริญญาโทเป็น MA ในสาขาปรัชญาเมื่อปี 2502 จากมหาวิทยาลัยวิศวภารตีได้มาเป็นสั่งการเลขาธิการบริหารงานต่อมาแต่เมื่อเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระเมธีวรคณาจารย์ก็ตอนสิ้นปีที่พระเมธีวรคณาจารย์ตอนสิ้นปี 2505 และเป็นเลขาธิการในปี 2506 แล้วพอขึ้นปี 2507 ท่านก็ลาออกจากตำแหน่งตั้งตัวดีแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปพ.ศ. 2506 ถึง 2507 เป็นเวลาช่วงต่อที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งคือพระราชวิสุทธิเมธีเกี่ยวอุปเสโนและพระกวีวรยานจำนงชุตินทโรซึ่งเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายธุรการและฝ่ายวิชาการตามลำดับได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีทั้ง2 ท่านในพ.ศ. 2506 ณ วันที่ 15 กันยายน 2506 เวลาผ่านมาเพียง4 เดือนครั้นถึงกลางเดือนมกราคม 2507 มีคำปรารภแสดงเหตุผล
ที่นำลงตีพิมพ์ในพุทธจักรฉบับเดือนกุมภาพันธ์ 2507 ว่าเพื่อให้งานบริหารภายในมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยดำเนินไปด้วยดีสมเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทยจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงคณะผู้บริหารทั้งนี้โดยรองอธิการบดีทั้งสองท่านพร้อมด้วยเลขาธิการคือพระเมธีวรคณาจารย์สนั่นกัมมโลได้ลาออกจากตำแหน่งทั้งหมดและมีการแต่งตั้งในตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงไปวงเล็บไม่ขอนำมาแสดงเพื่อไม่ให้ผู้อ่านงงหรือสับสนขอรวบรัดผ่านไปว่าเมื่อพระราชวิสุทธิเมธีจะได้เข้ารับตำแหน่งและเข้ารับหน้าที่เป็นเลขาธิการพระกวีวรยานได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเลขาธิการพระกวีวรยานในฐานะผู้ช่วยเลขาธิการ ได้เร่งทำงานที่สำคัญวงเล็บคงจะจัดงานให้เข้าระบบเป็นกระบวนไว้เช่นการสืบต่อทุนทางด้านมูลนิธิเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดต่อและได้ทุนส่งพระพุทธศาสนบัณฑิตไปศึกษาต่อในต่างประเทศโดยครั้งนั้นได้ติดต่อให้มหาวิทยาลัยใหญ่และสำคัญแห่งหนึ่งของอินเดียคือบานารัสฮินดูยูนิเวอร์ซิตี้ยอมรับบัณฑิตจากมหาจุฬาเข้าศึกษาต่อในขั้นปริญญาโทจนสำเร็จด้วยดีพึงทราบว่าเวลานั้นงานนี้เป็นการปูทางวางรากฐานที่สำคัญมากพร้อมไปกับเป็นสาระส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาในระยะยาวเพราะเวลานั้นทางการบ้านเมืองไทยไม่ได้ยอมรับมหาวิทยาลัยสงฆ์ไทยเลยไม่ว่าในแง่สถานะของสถาบันว่ามีอยู่จริงหรือวิทยาฐานะของบัณฑิตและผู้เล่าเรียนว่ามีความรู้พอจะนับถือได้ถึงเวลานั้นที่เดินหน้ามาได้ก็แค่ว่าพุทธศาสนบัณฑิตถ้าลาเพศไปทางการยอมรับให้เข้าเป็นอนุศาสนาจารย์เท่านั้นและในการไม่ยอมรับนั้นก็อ้างที่สำคัญก็ย่อมได้แก่มาตรฐานการศึกษาที่โยงมาที่สถานะของสถาบันในแง่ของราชการงานเมืองขณะที่ในบ้านเมืองของตนเองไม่ได้ความยอมรับและเป็นเรื่องที่ต้องพยายามดำเนินการอย่างรอช่องทางหวังโอกาสที่ไม่มีอะไรชัดเจนและคงยาวนานอย่างมากนั้นการนำความยอมรับจากภายนอกคือต่างประเทศมาเป็นเครื่องยืนยันและเป็นแรงหนุนย่อมเป็นเครื่องสร้างความมั่นใจได้ไม่น้อยข้อที่สำคัญยิ่งและได้ใช้ประโยชน์กันมากในระยะแรกก็คือถึงแม้ทางการเมืองไทยจะไม่รับรองวิทยาฐานะของบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสงฆ์จะไปทำอะไรที่ไหนก็ไม่ได้แต่พอบัณฑิตนั้นไปเรียนต่อในต่างประเทศได้เป็นมหาบัณฑิตกลับมาถึงเมืองไทยทั้งที่เมืองนี้ไม่รับความเป็นบัณฑิตของเขาแต่ข้ามไปรับความเป็นมหาบัณฑิตที่สูงกว่าซึ่งเขาก็ต้องอาศัยความเป็นบัณฑิตนั่นแหละไต่ขึ้นไปแล้วได้จากที่อื่นมาจะไปเข้าที่ไหนทำอะไรก็ยอมรับไปตามค่าของวิทยาฐานะแห่งสถาบันในต่างแดนนั้นในช่วงเวลาระยะนั้นการได้รับความยอมรับของสถาบันในต่างประเทศจึงเป็นจุดเน้นที่เด่นและสำคัญการทำให้ได้รับความยอมรับจากภายนอกในระยะแรกนั้นจำนวนมากเป็นความพยายามหรือดิ้นรนส่วนตัวหรือส่วนบุคคลและว่ากันเป็นรายๆไปบางท่านได้เข้าเรียนในสถาบันซึ่งไม่มีชื่อในบัญชีที่ยอมรับของกพ.ไม่เป็นแอคเครดิตเมื่อสำเร็จมาเมืองไทยก็ได้แต่ความรู้ถ้าไม่อยู่ทรงเพศไว้ออกไปข้างนอกก็หางานการยากอาจจะต้องมีความรู้ความสามารถเด่นจนมีเอกชนบางเจ้ารับเอาไว้ด้วยนับถือรวมแล้วก็เป็นไปแบบกระจัดกระจายและบางทีก็ไม่เป็นฐานให้แก่คนข้างหน้าแต่ก็ต้องทำกันมาอย่างนั้นดีกว่าไม่มีและเมื่อได้ก็ค่อยๆก้าวกันไป
การที่พระเถระผู้บริหารมหาจุฬาโดยมีพระกวีวรยานเป็นเจ้าการดำเนินการส่งพระพุทธศาสตร์บัณฑิตไปศึกษาต่อครั้งนี้เป็นไปอย่างเป็นคณะเป็นทางการเป็นการติดต่อระหว่างสถาบันและดูแล้วว่ามหาวิทยาลัยที่โน่นแห่งนั้นใหญ่โตมั่นคงและสำคัญทั้งนี้เป็นการติดต่อให้รับรู้ยอมรับกันเป็นหลักฐานเพื่องานระยะยาวไปเลยว่าปริญญาชื่อว่าพุทธศาสตร์บัณฑิตจากสถาบันชื่อว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นที่ยอมรับของบานารัสฮินดูยูนิเวอร์ซิตี้ซึ่งบัดนี้และเบื้องหน้าสืบไปกลับทั้งเป็นที่อ้างอิงในการติดต่อกับสถาบันอื่นๆได้ด้วยอันนี้จึงเป็นก้าวใหญ่ของงานการศึกษาและดังว่าแล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีประหนึ่งการได้รับความยอมรับครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเป็นทางและเป็นที่อ้างอิงสำหรับพุทธศาสตร์บัณฑิตในการไปและในการส่งไปศึกษาต่อได้สืบไปเบื้องหน้าเท่านั้นแต่เป็นการเสริมคุณภาพของบุคลากรในงานของมหาจุฬาด้วยเพราะท่านที่ส่งไปครั้งแรกนี้เป็นผู้บริหารเป็นครูอาจารย์ในมหาจุฬาอยู่แล้วเมื่อสำเร็จกลับมาก็จะเป็นกำลังที่จะทำให้ทั้งงานการศึกษาภายในมหาจุฬาเองแรงเข้มเต็มสาระยิ่งขึ้นและเป็นเครดิตที่จะให้วงการภายนอกเชื่อถือหรือไม่อาจหนีการยอมรับสถาบันนี้รวมทั้งช่วยเสริมแรงในการที่จะเร่งให้รัฐตรากฎหมายรองรับสถานะของมหาจุฬาแล้วก็ปรากฏด้วยว่าพุทธศาสตร์บัณฑิตที่จบการศึกษาจากต่างประเทศกลับมาแล้วเมื่อออกไปอยู่ในวงการทั่วไปข้างนอกก็ได้เจริญงอกงามประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมิใช่น้อยไม่เฉพาะท่านอาจารย์จำนงทองประเสริฐผู้ริเริ่มนี้ที่ได้เป็นเลขาธิการราชบัณฑิตยสถานยังมีท่านอื่นอีกมากมายที่ได้ตำแหน่งสำคัญเช่นเป็นคณบดีในมหาวิทยาลัยและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสถาบันวิชาการต่างๆเป็นต้นดังเช่นศาสตราจารย์พิเศษอดิศักดิ์ทองบุญราชบัณฑิตวงเล็บนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาคนที่3ศาสตราจารย์พิเศษดร.จำลองสารพัดนึกอดีตคณบดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาจุฬาคนที่6งานสร้างและสำแดงมาตรฐานการศึกษานี้เป็นอันว่าพระกวีวรยานได้ทำให้ไว้แล้วโดยวิถีของบุคคลอันเป็นส่วนตัวซึ่งให้เห็นว่าพระพุทธศาสตร์บัณฑิตมีคุณสมบัติมีความสามารถที่จะศึกษาต่อชั้นสูงขึ้นไปให้สำเร็จได้ในมหาวิทยาลัยชั้นนำหรือชั้นยอดเยี่ยมของประเทศสหรัฐอเมริกาที่คนไทยมากหลายใฝ่ปรารถนาและทั้งโดยงานส่วนรวมในการติดต่อให้มหาวิทยาลัยอันเป็นสถาบันสำคัญในต่างประเทศยอมรับพระบัณฑิตที่มหาจุฬาส่งไปให้เข้าศึกษาต่อได้อย่างเป็นทางการในงานขั้นสถาบันนี้เมื่อตัวงานการรับเข้าศึกษาสำเร็จแล้วก็สามารถปล่อยงานในส่วนปลีกย่อยให้ผู้รับมอบหมายทำได้ด้วยครั้นถึงวันที่4มิถุนายน2507พระกวีวรยานก็ได้สละตำแหน่งผู้ช่วยเลขาธิการคราวนั้นผู้เล่าเรื่องนี้ซึ่งได้รับแต่งตั้งวงเล็บอย่างไม่รู้ตัวให้เป็นผู้ช่วยเลขาธิการรูปที่2เมื่อวันที่25พฤษภาคม2507คือ10วันก่อนนั้นก็ต้องมาอยู่ประจำที่ทำงานในฐานะเป็นผู้ช่วยเลขาธิการถึงตอนนี้เรื่องก็เข้าที่ลงตัวว่าที่มหาจุฬาพระราชวิสุทธิเมธีเกี่ยวอุปเสโนเป็นเลขาธิการและพระมหาประยุทธ์โตเป็นผู้ช่วยเลขาธิการหลังจากเป็นผู้ช่วยเลขาธิการและรองเลขาธิการ10 ปีถึงพ.ศ. 2517ผู้เล่าก็ลาออกจากตำแหน่งในปี 2517 นั้นเองมหาจุฬาก็ตั้งพระมหาสมบูรณ์สัมปุณโญคือพระวิสุทธิสมโภช
พระราชกิตติเวทีและพระเทพกิตติโสพลตามลำดับการซึ่งทำงานสนิทแน่นแฟ้นอยู่ด้วยกันกับผู้เล่านี้ตลอดตั้งแต่ต้นที่จริงท่านทำงานอยู่ที่นั่นแล้วก่อนผู้เล่านี้ให้ท่านเหล่านี้เป็นผู้ช่วยเลขาธิการสืบงานต่อคือให้พระมหาสมปองสัมปุณโญซึ่งได้ดำรงตำแหน่งพระวิสุทธิสมโภชพระวิสุทธิสมโภชพระราชกิตติเวทีและพระเทพกิตติโสพลตามลำดับการมาเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสืบต่องานจากพระมหาประยุทธ์ประยุทธ์โตอะไรก็ใหม่ๆก่อนจะผ่านเหตุการณ์นำเรื่องนี้ไปควรบอกไว้ให้เป็นที่สังเกตว่าเมื่อสมเด็จพระสังฆราชญาโณทยมหาเถรวัดสะเกษเสด็จมาในงานวันอนุสรณ์มหาจุฬาปี 2506 นั้นพูดได้ว่าเป็นเวลาช่วงต่อสำคัญคราวหนึ่งงานวันนั้นจึงอยู่ในยุคที่มีอะไรใหม่ๆหลายอย่างเริ่มแต่สมเด็จพระสังฆราชญาโณทยมหาเถระก็เป็นพระองค์ใหม่คือเพิ่งทรงได้รับการสถาปนาในวันฉัตรมงคลพ.ศ. 2506 นี้หลังจากสมเด็จพระสังฆราชกิตติโสพลมหาเถระวัดเบญจมบพิตรสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2505 แล้วที่สำคัญมากสำหรับการคณะสงฆ์ก็คือกฎหมายคณะสงฆ์ฉบับใหม่กล่าวคือพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 ที่รัฐบาลสมัยปฏิวัติของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จัดการให้ตาขึ้นมาก็เพิ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2506 เป็นต้นไปทำให้ระบบการปกครองของคณะสงฆ์เปลี่ยนแปลงใหม่ครั้งใหญ่อีกคราวหนึ่งและสมเด็จพระสังฆราชญาโณทยมหาเถระวัดสะเกษก็ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์แรกในยุคของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับใหม่คณะสังฆมนตรีนำโดยสังฆนายกก็เลิกล้มไปตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ 2484 โดยให้สมเด็จพระสังฆราชองค์สกลมหาสังฆปรินายกทรงบัญชาการคณะสงฆ์ทางมหาเถรสมาคมแทนที่ฟื้นขึ้นใหม่ซึ่งคำว่ามหาเถรสมาคมอันเคยใช้ในพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์รศ. 121หรือพ.ศ. 2445 ในสมัยรัชกาลที่ 5 หลังจากนั้นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีที่เรียกว่าเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติซึ่งเป็นเจ้าของวาทะว่าสมัยปฏิวัติของข้าพเจ้าในวงเล็บพ.ศ. 2502 ถึง 2506 หรือถ้านับตั้งแต่ท่านทำรัฐประหารต่อจากรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามแล้วมีอำนาจอยู่เบื้องหลังเรื่อยมาก็ตั้งแต่พ.ศ. 2500 ก็จอมพลสฤษดิ์ก็ได้ถึงอสัญญกรรมในวันที่ 8 ธันวาคม 2506 หลังจากนั้นในปี 2506 นั่นเองเมืองไทยก็มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่คือจอมพลถนอมกิตติขจรเป็นความเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อกิจการบ้านเมืองแทบทุกอย่างรวมทั้งการดำเนินคดีคอมมิวนิสต์หันมาดูข้างในมหาจุฬาเมื่อมีอธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุองค์ใหม่คือพระธรรมรัตนากรวงเล็บกิตติสารเถระมหาจุฬาก็เป็นอันว่ามีสภานายกองค์ใหม่ด้วยแล้วเมื่อสั่งการเลขาธิการถูกนิมนต์พรากไปอยู่ที่สันติบาลโดยมีพระเถระผู้มาช่วยบริหารงานล้างตำแหน่งไว้ครั้นเถระนั้นกล่าวคือพระเมธีวรคณาจารย์สนั่นกมโลลาออกจากตำแหน่งแล้วเจ้าประคุณอาจารย์สมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโนครั้งยังเป็นพระราชวิสุทธิเมธีก็เข้าดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการมหาจุฬาตั้งแต่พ.ศ. 2507 เป็นต้นมาเป็นองค์แรกที่นับได้ว่าเป็นจริงเป็นจังอยู่ยาวนานสุดท้ายก็คือตัวผู้เล่าเองเวลานั้นคือในปี 2506 นี้ก็ใหม่คือเป็นพระใหม่
เรียกตามพระวินัยว่าเป็นพระนวกะเพิ่งอุปสมบทคือบวชเป็นภิกษุได้2 พรรษาเพิ่งจบมหาจุฬาแล้วทำงานสอนมาได้1 ปียังไม่ได้อยู่ในวงเงินบริหารของมหาจุฬาดังนั้นเท่าที่ได้เล่ามาแล้วนั้นจึงว่าไปตามที่ได้รู้เห็นเหตุการณ์และเท่าที่พบหลักฐานมิใช่จะได้รู้อะไรลึกซึ้งแต่อย่างใดในปีถัดมาใกล้ถึงกลางพ.ศ. 2507ผู้เล่าคราวมีพรรษาได้3ที่จริงก็อายุ25 ปีแต่ในปีที่อายุครบ20ได้อาพาธหนักด้วยวัณโรคไอเป็นโลหิตมากมายจึงมัวยุ่งการรักษาพ. 2507ผู้เล่าคราวมีพรรษาได้3ทราบความอันเป็นข่าวว่าตนได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเลขาธิการมหาจุฬาเป็นอันถึงเวลาที่ควรจะเล่าเรื่องราวในสมัยขององค์เลขาธิการเท่าที่ได้ช่วยทำงานให้ท่านมาอันหนึ่งในการเล่านี้คงต้องกล่าวอ้างนามของท่านบ่อยมากถ้าจะใช้คำเช่นว่าเจ้าประคุณสมเด็จอาจารย์เมื่อพูดบ่อยก็จะกลายเป็นความเยินเย้อยืดยาดและเวลานั้นท่านก็ยังไม่ได้เป็นสมเด็จคิดว่าจะใช้คำอะไรดีจึงจะกระชับกระทัดรัดพอดีพบจดหมายเก่าในปี 2515 ที่ตนเองเดินทางตามท่านไปอเมริกาได้เขียนจดหมายมาเล่าเรื่องราวแก่พระมหาสมบูรณ์สัมปุณโญหัวหน้ากองกลางในจดหมายนั้นเมื่อเอ่ยอ้างนามท่านได้ใช้คำว่าท่านเจ้าคุณเลขาธิการคิดว่าเหมาะดีจึงตกลงว่าจะใช้คำนี้